แล้วนอกจาก Tales Runner นอกจากตัว Hall of Fame พี่อู๋ทำอย่างอื่นไหมครับชีวิตช่วงนี้มีบริหารจัดการหรือว่าชีวิตเรา 100% ก็คือ Hall of Fame ตอนนี้เหรอตอนนี้น่าจะเป็น Hall of Fame สัก 80-90% เลยครับบิ๊กครับก็คือก่อนหน้าจริงๆผมทำตัวพอดแคสต์เรื่องตัวอะไรนะอ่าวน้ำร้อนลืมรายการตัวเองแล้วงั้นรายการอ่าวน้ำร้อนทำพอดแคสต์ใช่ไหมฮะเชิญแขกรับเชิญในวงการ e-sport อะไรพวกนี้มานั่งคุยทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ครับแต่ว่าเริ่มไม่สม่ำเสมอละเพราะว่ามีงานตัว publisher เข้ามาอะไรเงี้ยแต่ก็จะทำอยู่เรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ทำทีม e-sport มาผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้จักตัวมูดกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำทีม e-sport มาโหเกือบ10 ปีได้เลยประมาณนี้ครับแล้วก็เลิกทำก่อนมาทำ publisher นี่แหละครับเพราะว่าขาดทุนเยอะเกินไม่ไหวประมาณนี้ครับเลิกดีกว่าย้ายเขาเรียกว่าย้ายฝั่งจากคนเล่นมาเป็นคนให้บริการบ้างก็เลยมูฟตัวเองมาไปอีกทางหนึ่งเนี่ยผมอยากทราบตรงนี้เลยพี่อู๋อันนี้ขออนุญาตแบบว่าเป็นการทำความรู้จักประวัติชีวิตส่วนตัวของพี่อู๋เซลเฟอร์ด้วยอยากทราบเอาแบบว่าผมแบ่งเป็น2ก้อนสั้นๆสรุปง่ายแล้วกันก่อนที่พี่อู๋จะมาเข้าวงการ e-sport เป็นคนยังไงทำอะไรมาเหมือนว่าเติบโตมาเป็นเด็กอยู่แถวไหนอะไรยังไงแล้วหลังจากที่เราเรียนจบเนี่ยมาเป็นอู๋เซลเฟอร์เข้าวงการ e-sport เนี่ยเส้นทางเป็นไงฮะวาดไทม์ไลน์ให้เราสั้นๆได้ไหมเล่าให้ฟังได้จริงๆผมเป็นเด็กที่เรียกว่าถ้าเล่าตั้งแต่มัธยมเลยเอาแบบแรปอัพเลยผมโดนรังแกตลอดครับผมโดนเพื่อนที่โรงเรียนต่อยหน้าฟรีๆบ้างก็มีเป็นเด็กติ๋มในห้องอะครับผมจะเป็นคนที่ถูกรังแกโดยพี่บิ๊กรังแกเนี่ยดูทรงไม่ใช่เรียกคนละที่ไม่หมายถึงว่าเป็นโดนแบบเด็กแบบพี่บิ๊กกับรังแกผมไม่ใช่บูลลี่พี่บวงผมเป็นคนเจอตัวแล้วผมเด็กเนิร์ดนั่งหน้าห้องเรียนผมเป็นเด็กแบบตั้งใจเรียนเลยเป็นเด็กเรียนวัดครับเด็กโรงเรียนวัดเรียนอยู่โรงเรียนเหมือนกันพวกผมว่าโรงเรียนวัดอะไรนะฮะวัดพุทธบูชาวัดพุทธบูชาผมเคยไปรู้จักผมเคยไปสอนพิเศษเด็กพุทธบูชาอยู่นั่นไงเดี๋ยวไปแถวนั้นผมอยู่แถวนี้ผมเด็กพระราม2ไงฮะก็จะมีก็อยู่พระราม2เหมือนกันเห็นไหมเป็นไงโลโก้มาพี่บวงผมนี่คนแบทแลนด์นะพระราม2บอกแล้วพี่บิ๊กไปบูลลี่พี่อู๋หรือเปล่าไม่ใช่อยู่คนละปีคนละโรงเรียนด้วยคนละโรงเรียนอะไรไงพี่อู๋แก่กว่าเราพี่อู๋แก่กว่าเรา3 ปีพี่อู๋แก่กว่าเรา3 ปีพี่อู๋เกิด30นะฮะตอนนี้ผม38แล้วครับเพราะคนจะหลงอายุผมเยอะมากอันนี้ชี้แจงเลยผมปีนี้38แล้วแก่มากพี่อู๋หน้าเด็กมากพี่อู๋หน้าเด็กมากตอนแรกผมนึกว่าวัยใกล้ๆกันนะเป็นเพื่อนกันแล้วกันครับไม่อยากแก่ครับไม่เป็นไรพี่ก็เป็นพี่เป็นน้องนี่นะสบายๆพี่อู๋ใช่ครับเราเล่าต่อแล้วกันพุทธบูชาไงต่อแล้วก็เลิกเรียนทุกเย็น3:30 4:00ผมจะไปยืนจ่อวาร์ปที่หน้าประตูโรงเรียนจ่อวาร์ปเลยเพื่อไปร้านเกมทุกวันเด็กติดเกมเด็กติดเกมสุดๆตั้งแต่ม.ต้นเลยไหมฮะใช่ครับติดแบบติดนรกเลยแล้วก็แบบพออันนี้คือชีวิตเริ่มช่วงเลิกเรียนพอเช้าผมจะตื่นขึ้นมาที่บ้านเพื่อหลบพ่อกับแม่ผมมีเครื่องเพลย์อยู่ตื่นขึ้นมาเล่นวินนิ่งประมาณ4:00ติดวินนิ่งเล่นวินนิ่งแต่ที่ผมต้องขึ้นมาเล่นตอนนั้นอ่ะเพราะว่าผมขึ้นมาฝึกภาคเกมฟุตบอลว่าผมอยากเป็นโตขึ้นมาผมอยากเป็นนักพากย์ฟุตบอลเหมือนเมื่อก่อนเราดูฟุตบอลแล้วเราเห็นเขาพากย์แต่อายพ่ออายแม่เพราะพ่อแม่เคยแบบเดินมาด่าแบบมึงเป็นเฮียอะไรวะนั่งพูดคนเดียวมึงบ้าเปล่าเฮ้ยแม่โหดก็เลยเป็นห้องใต้บันไดเลยนะอย่างกับแฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะแบบขึ้นมานั่งฝึกภาคแล้วก็นั่งเล่นวินนิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่นไปเรียนก็6:00 เช้า6:30ก็จะนั่งรถเมล์ไปโรงเรียนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ชีวิตดักแด้วนลูปเลิกเรียนก็ไปเล่นร้านคอมกับเพื่อนๆช่วงนั้นเล่นยูริเลดอเลิร์ตรู้จักไหมรู้จักครับก็โคตรมันล็อกเกียร์ผมโหดมากสมัยก่อนเล่นบ่อยแล้วเลิกเรียนก็จะไปเล่นเลดอเลิร์ตนี่แหละครับครับอันนี้ก็เป็นชีวิตช่วงมัธยมมีแค่นี้ไม่มีอะไรเลยไม่เรียนเลยเด็กติดเกมถูกต้องไม่เอาเลยเข้ามหาลัยเป็นไงเล่นเกมเหมือนเดิมครับแต่ว่าเล่นโดตาแล้วเล่นโดตาเป็นช่วงเล่นโดตาแล้วพาร์ทการเรียนเราหันมาสนใจเพิ่มขึ้นบ้างไหมแบบมีการพัฒนาหรือว่าก็แค่เข้าไปเรียนแล้วก็จะไปเล่นเกมอ่ะเกือบโดนทายผมเรียนได้ 1.78 ประมาณเทอมนึงอ่ะเทอมนั้นคือถ้าไม่จบถ้ายังเทอมหน้าเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะผมต้องแบบโดนเตะออกจากสารระบบการเรียนแล้วอ่ะคือแบบผมไม่เล่นเลยแล้วก็ติด F ตัวนึงด้วยเป็นวิชาของอาจารย์ผมเรียนคณะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลผมเรียนภาษาอังกฤษอันนี้คือคณะที่เขาเรียนวิชาของครูอิงเขาค่อนข้างแบบฟิกเวลาเรียนอะไรอย่างเงี้ยผ
ผมโดดไปเล่นปังย่าผมสารภาพเลย ผมไปนั่งวัดอยู่โอ้โหอยู่ร้านเกมกูตีกอล์ฟทุกวัน มันต้องมีตารางมีแบบไม้บรรทัดดูลม แล้วเล่นปังย่าแล้วก็แบบเล่นวินนิ่งกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่ค่อยเข้าเรียนแล้วก็เล่นโดตาเล่นตอนสมัยนั้นเป็นไทยไซเบอร์เกมอยู่เลยอะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่ เล่นหนุ่ยมันมากนั่งเดือดกันกลับห้าทุ่มเที่ยงคืนโดนแม่ตีก็กูจะเล่นน่ะอะไรประมาณเนี้ยครับก็เป็นช่วงชีวิตมหาลัยไม่ทำอะไรเลยเล่นเกมอย่างเดียว ดื้อพอ แล้ว ๆพี่บวง สุดท้ายจบไหมฮะ จบครับประมาณสัก 2.5 มั้งครับที่จบมาเฉลี่ยของโอเวอร์ออทั้งหมด4 ปีอะไรเงี้ยจบ4 ปีทันเพื่อนด้วยหูน้ำตาจะไหล แสดงว่าก่อนโดนทายก็คือเราก็ยังฮึดนะ เพราะว่าถ้ามัน ฮึดครับ 1.7 แล้วเทอมต่อไปเกรดเฉลี่ยมันก็ต้องสูงไหม 2.8 มันก็ต้องสูงเพื่อให้ ตั้งใจที่สุดในชีวิตแล้ว 2.8 คือเราไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเรียนไม่ได้อะเพียงแต่ว่าเราอยากเล่นเกมแล้วเราก็ไม่มีความรับผิดชอบ แต่ถ้าเกิดจะให้เรียนอะมันก็ทำได้มันก็คือคล้ายๆพี่บวงอะทรงมาเป็นทรงเดียวกัน เป็นเด็กฉลาดอะแต่ว่าขี้เกียจอะประมาณนี้ใช่ไหมพี่บวง อาจารย์ด่าอาจารย์ก็เคยบอกว่ามีคำชมหนึ่งผมจำได้ตลอดยันตายเลยนะครับเขาจะบอกว่าสิทธิกรเธอหัวดีนะ แต่เธอเลวอ่ะ ด่าผมเยอะๆเพราะผมไม่เรียนเลย แล้วก็เวลาเรียนก็นั่งอ่านสตาร์ฟ็อกเกอร์อยู่ใต้โต๊ะก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์บอลนั่งอ่านแม่งอยู่นั่นอ่ะแล้วก็ไม่เรียน แล้วก็โดดลงไปเล่นเกมบอกอาจารย์ขอไปฉี่แล้วก็เดินออกไปร้านเกมเลยผมเรียนอยู่ราชมงคลหน้าหอการค้าครับก็ลงไปเล่นเกมเลยเตะบอลอะไรเงี้ยครับไม่เอาเลย เชื่อแล้วพอจบ4 ปีจบมาแบบก็จบอะจบทันเพื่อนด้วย แต่ว่าจบแบบไม่มีอนาคตแล้วมันเราเริ่มเดินชีวิตต่อยังไงฮะตอนเด็กจบใหม่สิทธิกร โอ้โหจบมาไปทำตามความฝันก่อน ขอฝันคือ ตอนนั้นอยาก ภาคบอล ภาคบอล ไปเป็นนักภาคบอลก่อน ไม่รู้ แต่ไม่ได้ภาค ไปหาช่องทางจากไหนอะครับ แบบเนี่ยถ้าผมเป็นเด็กจบใหม่ผมก็ไม่รู้ผมต้องเริ่มยังไงนะถ้าผมอยากพากย์บอลบี้ไปทำยังไง โคตรยากเลยครับ แล้วก็เป็นฝันที่ไม่เกิดขึ้นจริง แต่ได้ลอง คือฝันแรกก็คือเราเข้าไปเราเรียนจบอังกฤษ เราก็เลยไปแปลข่าวฟุตบอลกับบริษัทลูกอันนึงของ True Sport สมัยก่อน True Sport อันนั้นยังได้สิทธิ์พรีเมียร์ลีกอยู่ตอนนั้นตอนนี้เป็นอีกอันนึงแล้วก็จะมีบริษัทลูกที่แปลข่าวขึ้นหน้าเว็บไซต์ True Sport อะไรเงี้ยเราใกล้เคียงกับชีวิตฟุตบอลที่สุดแล้วก็คือช่วงนั้น แต่ว่าอันนี้เป็นวิทยาทานเลยแล้วกันนะเผื่อโตขึ้นใครอยากทำคือสิ่งหนึ่งที่คุณต้องเสียไปคือไทม์โซนชีวิตคุณคุณจะเป็นวัยรุ่นเมกา ต้องตามข่าว เราต้องรอข่าวจากต่างประเทศใช่ผมเข้างาน3 ทุ่มแล้วก็ต้องเลิกตี 5ซึ่งวันที่มีฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกหรือว่าเตะกลางสัปดาห์มันเตะตี 3เราต้องเลิกงาน6 โมงเช้าซึ่งเขาไปทำงานเรากลับบ้านเรากลับบ้านเขาไปทำงานพอกลางวันกลับบ้านมานอนก็คือรถกับข้าวแม่งวิ่งผ่านกูตื่นแล้วเหมือนกับคนที่บ้านแอร์เครื่องปรับอากาศอย่างเงี้ยครับพอเขานอนกันตามไทม์โซนปกติเรากลับมาก็เหมือนแม่งเปิดแอร์24 ชั่วโมงครับเพราะวันถ้านอนแดดประเทศไทยแม่งก็ร้อนมากเหงื่อแตกอีกนอนไม่ได้เปลืองไฟอีกแล้วก็แบบชีวิตไม่โสภาเลยครับผมก็เลยนั่งทบทวนตัวเองแล้วว่าพอดีกว่ากูไม่ไหวแล้วปีหนึ่งยอมถอดใจเลิกลาออกปีเดียวจบเลยพอเลยรู้สึกว่ารูทีนชีวิตมันกระทบแม้เราได้ทำงานตรงสายและเป็นสิ่งที่ชอบแต่ว่าลูปชีวิตมันใช้ยากมากมันไม่ใช่เลยแล้วทำไงต่อฮะสุดเลยครับก็เลยไปทำงานเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรร้านค้าออนไลน์อยู่ในช่วงหาชีวิตเขาเรียกว่าค้นหาตัวเองเนาะว่าแบบเราจะไปใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยไปทำเขาเรียกว่าอะไรร้านค้าออนไลน์สมัยมันชื่อไอบายผมไม่รู้จักมีใครรู้จักหรือเปล่านะเก่ามากเก่าแก่สุดๆไปเป็นนักแปลบทความ SEO ก็ยังตรงสายอยู่เพื่อทำบทความ SEO เขาคือผมไม่รู้เรื่อง SEO นะผมสาบานเข้าไปสมัครงงมาก SEO คืออะไรครับ Search Engine Optimization ก็คือมันทำยังไงให้เวลามีคนเสิร์ชแล้วช่องของเรามันขึ้นเว็บของเราขึ้นใน Google เยอะๆอะไรประมาณนี้ซึ่งผมไม่มีความรู้เรื่อง SEO เลยลิงก์คืออะไรผมยังไม่รู้เลยแต่เขาเลือกผมเพราะว่าผมแปลบทความต่างประเทศได้ผมแปลภาษาอังกฤษได้เขาก็เลยเลือกผมให้ไปช่วยแปลบทความให้เขาประมาณนั้นครับซึ่งผมก็เข้าไปแปลบทความอย่างเดียวเลยเขาไม่ได้ให้ผมทำ SEO เพราะผมทำไม่เป็นแต่ว่าคือนี้เป็นเวลาคนไทยปกติแล้วเข้างานเช้าเลิกเย็นใช่ไหม9 โมงเลิกประมาณสัก 4-5 โมงซึ่งสารภาพเลยว่าไปสายตลอด
ก็คือไป10 โมงอ่ะกูเล่นกลับมาก็แอบเล่นเกมเหมือนเดิม ยังติดเกมอยู่ยังทำงานมาติดเกม ไปสายอีกก็โดนด่าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมแอบถามเรื่องเงินเดือนได้ไหมว่าพอทำงานกลางคืนปกติทำงานกลางคืนมันต้องเงินเดือนเยอะกว่าปกติไหม 12,000 ครับแต่พอปรับมาตรงงานใหม่คือได้เงินเยอะกว่าปะงานแรก10,000ครับที่แปลข่าวฟุตบอลครับผมเริ่มจากชีวิตเงินเดือน10,000ครับแล้วก็พอมาทำ SEO อันเนี้ยผมได้12,000ครับกลายเป็นว่าเวลาชีวิตก็กลับมาปกติแล้วก็ได้เงินเดือนเยอะขึ้นด้วยก็ดีใช่ขึ้น2 พอดีใจมากเลยยุคนั้น แล้วก็อยู่งานนี้ยาวเลยก่อนจะมาเป็น e-sport อย่างนี้ไหมฮะใช่ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ทำ SEO อะไรไปเรื่อยๆจนคือมันมีจุดเปลี่ยนนิดนึงครับคือบริษัทอ่ะเขาประกวด SEO กันแข่งให้ทุกคนจดโดเมนมาตัวหนึ่งแล้วก็ให้คีย์เวิร์ดมาว่ารองเท้าแฟชั่นใครทำอันดับดีที่สุดในบริษัทเหมือนได้รางวัลได้เงิน5 พอลประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ5 พอลซึ่งผมอ่ะไม่รู้เรื่องทำไม่เป็นแต่การประกวดในครั้งนั้นอ่ะผมชนะเราจับพัดจับผูอ่ะเราชนะใช่ผมชนะเพราะว่าผมอ่ะรักจำจากหัวหน้าผมที่เขาสอนผมว่าแบบเอ้ยมันต้องแปลอย่างงู้นแปลอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความแบบผมเป็นคนไม่ยอมแพ้ผมเกลียดความพ่ายแพ้มากตลอดทั้งชีวิตเลยแม่งคือคำว่าแพ้ผมไม่ชอบอยู่ในพจนานุกรมของผมแม่งก็สู้ฝึกตัวเองมาอะไรเงี้ยจนแบบพิสูจน์ตัวเองได้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะกูก็ทำได้นะอะไรเงี้ยก็เลยแบบชนะเขาก็เลยให้ผมอะเป็นพนักงาน SEO จนได้ในที่สุดประมาณแล้วพอได้ 5,000 มาเอาไปลงแมนยูไหมครับไม่ได้ลงครับเป็นเด็กลิเวอร์พูลหมดไปยุคนั้นลิเวอร์พูลไปอย่าไปเล่นมันเล่นแมนยูดีแล้วก็หมดเดี๋ยว5,000นั่นน่ะ5 พอก็หมดเกลี้ยงเลยโอ้ยุคนั้น5 พอนี้หนักนะแต่ยุคนั้นแมนยูเรืองอำนาจครับผมว่าน่าจะคุ้มอยู่แล้วไงต่อครับจากเป็นพนักงานบรรจุเรียบร้อยแล้วมันมา e-sport ยังไงอ่ะเรียกได้ว่า e-sport มันคืองานอดิเรกมันคืองานอดิเรกจริงครับผมก็อยู่กับนั้นมายาวเลยเป็น10 ปีเลยโอ้ย10 ปีได้ผมไม่ย้ายนะรักสำนึกรักบ้านเกิดมากบริษัท10 ปีแล้วก็เริ่มโตแล้วเริ่มแอบทำ e-sport เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรารักมาทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆจุดเริ่มต้นมาจาก Talk รู้จักไหมเก่าอีกแล้วมีแต่เรื่องย้อนอดีตผมเคยเป็นดีเจ Talk พี่บุกเคยเป็นดีเจ Talk เหรอเคยเป็นดีเจ Talk อยู่ห้องพี่ก๊อฟ BBM ใช่เหรอพี่วงผมก็เคยแต่ห้องผมจำไม่ได้ว่าผมอยู่ห้องใครมันคืออะไรวะที่ผมไปเพราะว่า Talk เนี่ยมันเป็นใช้คำว่าคือแอปสตรีมมาแหละมันเหมือนทวิตมันเหมือน YouTube อ่ะแต่มันเป็นของคนไทยเลยแล้วมันของกาลิน่าแล้วตอนนั้นกาลิน่าจะเอา PUE มาเปิดแล้วผมอ่ะคือทำคลิปแปลภาษา PUE ไงมันเลยมีเหมือนหัวหน้าสังกัดหนึ่งอ่ะคือใน Talk มันจะมีสังกัดเยอะมากแล้วหัวหน้าสังกัดก็จะไปคอยหาเขาใช้คำว่าดีเจเมื่อก่อนเขาไม่ได้ใช้คำว่าสตรีมเมอร์เขาชวนผมไปเป็นดีเจก็คือไปเป็นสตรีมเมอร์แหละก็สตรีมเกม PUE ดีเจบุ๋งควงกระดอนะใช่โอ้แต่ว่าคือตอนที่เป็นดีเจอ่ะถ้าสมมุติจะเป็นดีเจอ่ะเขาไม่มาเล่นเกมกันตอนนั้นน่ะการสตรีมเกมมันยังไม่ฮิตเขาจะสตรีมหย่มกันพี่บิ๊กสตรีมหย่มคือเหี้ยอะไร1 หย่มอ่ะพี่บิ๊กแบบเนี้ยก็คือยังไงกูเปิดกล้องมาแล้วก็คนโดเนทมาแล้วกูก็ขย่มอย่างนี้แล้วก็ได้ตังค์พี่บิ๊กไม่มีอะไรให้หย่มไงแต่พี่บิ๊กลองนึกว่าถ้ามันมีคนที่มีอะไรให้หย่มอ่ะเอ้าแล้วคนอื่นทำยังไงนี่ก็ทำได้เพศเดียวเองอาชีพเนี้ยเอ้าก็พี่บิ๊กก็ทำได้ถ้าพี่บิ๊กอยากลงทุนก็แบบยัดอะไรมาตรงนี้ให้มันขยับได้ตอนพี่บิ๊กหย่มอ่ะแค่นี้ก็ได้ตังค์แล้วเหรอมือตบถูกสุดสมัยก่อนแล้วก็มีทะลุนะเขาจะเรียกทะลุอะไรของเขาไม่รู้อ่ะก็คือมึงนั่งเด้งอยู่เงี้ยมึงเด้งจนแบบว่ากระดูกมึงเคลื่อนอ่ะอ้าวแล้วพี่หมูไปทำอะไรในนั้นอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่มีของขายผมก็ไปสตรีม PUE ไงเขาชวนไปสตรีมแต่ยมดีกว่าผมก็ไปสตรีมลุ่มกว่าเยอะยมเยอะลุ่มกว่าเยอะแล้วของพวกนี้เหนื่อยของพี่อู๋ก็คือเป็นสตรีมเมอร์เริ่มทำสตรีมตอนท็อกอะไรอย่างงี้ใช่ครับไปเล่นฟีฟ่าออนไลน์3ตอนนั้นโคตรดังไม่มีใครไม่รู้จักเพราะอย่างที่บอกเล่นวินนิ่งมาทั้งชีวิตก็เลยเทิร์นตัวเองไปเล่นฟีฟ่าไลน์3แล้วก็สตรีมด้วยอะไรตอนแรกกับสตรีมเกมเขาอยู่นี่แหละช่วงนั้นก็เป็นพวกฮาร์ดคอร์ยุคแรกๆนะยุคแกล้งเกิดเลยนะยุคด่า GM ทุกวันนี้บาปกรรมตามทันผมสำนึกในช่วงชีวิตช่วงนั้นมากเลยทุกวันนี้เรียกได้ว่ากลับบ้านมาเนี่ยไอ
กูทำอะไรผิดในสมัยก่อนไว้ว่าอะไร กร เงี้ ร ย มตามทันนะ เป็นฮูลิแกนด่ามึงออกโปรอะไรวะมึงเกมมึงแม่งไม่พัฒนามึงทำอะไรมึงไม่ฟังเลยมึงออกแพ็ค ตอนนี้เป็นคนเปิดเกมเองแล้ว กูโดนเลย เข้าใจความรู้สึกแล้ว ก็จนคนมันตามเราไงเพราะเหมือนเราเป็นผู้นำคอมมูไง ครับ ว่าแบบแบบเฮ้ยสะท้อน GM อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็รักฟุตบอลก็เลยแบบเฮียกวงก็เลยแบบเฮ้ยงั้นมาทอล์กเปลี่ยนสายละเริ่มไม่เล่นเกมละก็เปลี่ยนเป็นนั่งโม้บ้าง นั่งพูด นั่งโม้คุยเรื่องฟุตบอล คุยฟุตบอล คุยเรื่องฟุตบอลแบบเป็นดีเจคุยเรื่องบอลเลยในนั้นอะไม่ค่อยมีเก่ามากแต่ผมไม่ดังหรอกนะยุคนั้นผมดูคนดู100-200ผมก็น้ำตาจะไหลแหละ100-1อะไรอย่างเงี้ยก็แบบไปนั่งคุยเรื่องฟุตบอลอะไรเงี้ยขำๆ ก็เรียกว่าก็คือทำงานบริษัทด้วยแล้วก็มีทำเป็นสตรีมเมอร์ส่วนตัวเป็นงานอดิเรก ใช่ อ้าวแล้วมัน transform จาก งานอดิเรกกลายไปเป็นงานจริงแล้วงานจริงหายไปนี่มันช่วงนั้นมันเป็นช่วงยังไงฮะ ต้องบอกว่างาน SEO ไม่เคยหายไปจากชีวิตผมเลยผมทำมาตลอดแล้วก็เจ้านายน่ารักเขาก็เข้าใจเพราะว่ามึงติดเกมแล้วมึงแก้ลำบากแล้วชีวิตนี้แต่โอเคอาจจะเพอร์ฟอร์มดีมั้งอันนี้พูดเข้าข้างตัวเองเขาก็เลยอาจจะเมตตาเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็เล่นเกมไปเรื่อยจนวันหนึ่งงานกาลีนาสตาร์ลีกรู้จักไหมใครรู้จักไหมเมื่อก่อนกาลีนาจะจัดแบบโอ้นี่โปรโมทค่ายอื่นด้วยไม่เป็นไรเราใจดีรวมทั้งหมดเลยในค่ายฮอนเฮิร์นพอยต์แบงค์อะไรเงี้ยจัดรวมกันในฮอลเดียวใหญ่ๆบางนาหรือที่ไหนไม่รู้ถ้าจำผิดขออภัยนะซึ่งวันนั้นฟีฟ่าออนไลน์ก็จัดอยู่ด้วยวันนั้นมีแข่งในงานพอดีครับคนที่พาคือพี่แว่นน่าจะเป็นพี่แว่นกับ KC7 สมัยยุคนั้นเก่ามากผมภาพยังจำติดตาผมอยู่ครับผมไปยืนเกาะเบาะยืนดูเขาแข่งกันบนเวทีแข่ง e-sport ยุคนั้นยังไม่รู้เลย e-sport คืออะไรเขาแข่งอะไรกันบนเวทีวะเป็น Neolution ตอนนั้นทีม Neolution ที่ดังๆสมัยก่อนพวกไม่แน่ใจว่าเป็นแอมเซฟิลอนหรือเปล่านะเขาเล่นกันแล้วผมมองอยู่ข้างล่างตาละห้อยแล้วก็ถามตัวเองว่าทำยังไงกูถึงจะได้ขึ้นไปบนเวทีนั้นวะเชี่ยผมถามตัวเองเลยกลับมาแบบแล้วก็พอกลับมาจากบ้านวันนั้นผมสตรีมเล่นเกมฟีฟ่าแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทุกคนใครเล่นเก่งมึงมารวมตัวกูจะทำทีมวันหนึ่งปั้นเลยกูเล่นไม่เก่งกูขึ้นไปไม่ได้แน่นอนรู้สึกว่ากูเล่นไปกูโดนตกแต่ว่าเดี๋ยวกูจะรวมคนเก่งๆขึ้นไปบนเวทีภายใต้ทีมชื่อกูประมาณนี้อยากทำทีมใครเก่งเดี๋ยวมาช่วยดันให้ประมาณนี้งั้นกูขึ้นไปไม่ได้กูเอาคนอื่นขึ้นแต่อย่างน้อยกูได้เชียร์มึงบนเวทีเนี่ยคือแพชชั่นวันนั้นก็เลยกลับบ้านมาเชิญขึ้นสตรีมเลยแล้วก็เชิญแม่งทุกคนเลยเฮ้ยเล่นเปล่ามาอยู่ทีมพี่ไหมสตรีมมาอยู่ด้วยกันเปล่าเดี๋ยวไม่แข่งร้านไหนนะเดี๋ยวกูขับรถทางไปขับรถไปด้วยกันกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยไม่มีเงินเดือนให้นะไม่มีตังค์แต่แบบถ้าอยากมีเพื่อนซัพพอร์ตได้เลี้ยง KFC ยุคนั้นถือว่าดีสุดละเชี่ยทำด้วยใจไม่มีตังค์ไม่มีทุนไม่มีเงินเลยผมไม่ได้เป็นคนลูกคนรวยบ้านผมจนมากไม่ได้พอกินพอใช้แล้วกันผมก็ทุกวันนี้ก็ประมาณนั้นแต่ผมก็มีแต่ใจไปด้วยกันแล้วปะแล้วยังไงครับประสบการณ์การทำ e-sport โอ้โหเอามันต้องแบ่งเป็น3ยุคแล้วกันยุคแรกที่ขับรถไปแข่งตามร้านอะไรพวกนี้ครับก็สิ่งปัญหาที่เจอก็คือเจอ ID ของทีม e-sport ที่เขาตึงๆอยู่แล้วทีมแม่งฟูแม่งเติมเยอะเขาเรียกว่ามีต่านดูแล ID ไอเราเป็นทีมภูทรก็คือค่อนข้าง ID สู้ชาวบ้านเขาไม่ได้แล้วพวกนั้นมีเงินเดือนอาจจะหลักพันทุกวันนั้นประมาณสัก 2-3 พันถึง 5,000 มึงเป็นยอดมนุษย์แล้วแต่ว่าผมก็จะมีแค่เทียร์ระดับ B ประมาณนี้มีเก่งๆสอดแทรกขึ้นไปผมต้องเป็นอะคาเดมี่เป็นอาแจกอัมสเตอร์ดัมหาดาวรุ่งจากแรงกิ้งหาจากนู่นจากนี่มาแล้วก็เอามาปั้นพามันไปแข่งด้วยกันแล้วก็ลงทุนกับตัวเขาพาเขาไปแข่งพาเขาไปกินข้าวสนับสนุนทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกแพ้โดนตกยับหลังๆพอเด็กเริ่มมีประสบการณ์ในการไปแข่งออฟไลน์ร้านเกมเยอะๆแล้วเริ่มชนะเขาได้พลิกชนะเขาได้ก็เลยกลายเป็นว่าเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาบ้างอารมณ์ประมาณนั้นอันนี้ก็จะเป็นในช่วงยุคแรกๆที่ทำฟีฟ่าประมาณนี้ครับก็ใช้ชีวิตช่วงนั้นมาสัก 3-4 ปีเห็นจะได้ครับที่พยายามจะเป็นโค้ชแล้วก็ปั้นนักกีฬาใช่แล้วช่วงกลางเป็นไงช่วงกลางเป็นยังไงช่วงต้นเป็นอย่างนี้ช่วงกลางเนี่ยเป็นช่วงที่ e-sport ในบ้านเราแม่งเริ่มตื่นตัวแล้ว
เริ่มมีตังค์แล้ว เริ่มแบบ ตังค์มา ยุคเริ่มมีตังค์เข้ามาเริ่มมีแบบร้านจอยเกมเข้ามาสนับสนุนผมแล้วมีสปอนเซอร์เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่นะไม่ใช่จอยสติ๊กไทย เป็นฉลามช็อป อ๋อ จอยสติ๊กไทยช่วงนั้นก็จะสปอนอีกแก๊งหนึ่งอีกทีมหนึ่งของตาบอยเขาอะไรอย่างเงี้ยรู้จักกันอยู่ ก็จะแบบไปก็เริ่มแล้วเริ่มมีเงินมากขึ้น ผมเริ่มมีเงินจ่ายเงินเดือนบางคนที่อยู่กับผมมาตั้งแต่วันแรก เรียกว่าซื้ออนาคตมาด้วยกันในน้อง เริ่มมีตังค์เลี้ยงมึงแล้วเว้ยให้เงินเดือนมึงนะเว้ยเดี๋ยวกูหาเงินให้มึงไม่ต้องเดี๋ยวกูจัดการเองอะไรประมาณนี้ครับก็เริ่มมีเงินเข้ามามีสนับสนุนเข้ามา แล้วก็จะเจอปัญหาตามมา ซึ่งก็คือ นั่นก็คือผมเสียซูเปอร์สตาร์ออกไป ซื้อ คื ตัว อ ละค มี ร คนมาซื้อตัว ใช่ผมสู้แรงดูดไม่ไหว เป็นไปตามวัฏจักร คือเหมือนว่าเราปั้นเขาขึ้นมา แต่ว่าเราไม่มีเงินให้เขาเยอะอะ ครับ มันก็เป็นเรื่องปกติ แล้วเราไม่มีสัญญา ที่ เราไม่มีสัญญาด้วยเราเป็นแบบว่าปั้นด้วยใจก็เลย ใครอยากจะดูดก็ดูดไป ทำอะไรไม่ได้ครับมีแต่ใจก็คือต้องเอาใจแลกใจแต่ว่าบางครั้งเนี่ยใจแลกใจมันก็กินไม่ได้เพราะคนมันต้องดำรงชีพอะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าใจ โอ้วันที่ผมเสียนักกีฬาคนหนึ่งผมไปผมร้องไห้เลยนะรู้ไหมว่าผมแบบกลับบ้านผมแบบน้ำตาซึมเลยว่าแบบมันเหมือนแบบ the end of the world อะไรประมาณนี้สำหรับชีวิตผมเลยอ่ะ เฮ้ย เฮียไม่ต้องแบบชีวิตกูแบบ แต่ว่า มันแย่อย่างนี้ ตอนแรกความฝันเราอ่ะคือเราอ่ะคือคนที่ขึ้นไปนั่งไม่ใช่เหรอตอนนี้คือมันเปลี่ยนไปแล้วคือกลายเป็นว่า ความตั้งใจของเราคือ เป็นคนที่เราปั้นขึ้นไปนั่ง เราไม่ต้องขึ้นไปนั่งก็ได้ เราไม่ได้ต้องการความฝันนั้นแล้ว ใช่เราไม่ได้ต้องการขึ้นไปนั่งแต่แรกเราต้องการคนอื่นขึ้นไปอะเพราะเราเล่นไม่เก่งเราต้องส่งคนอื่นขึ้นไปแต่อย่างน้อยทีมเนี้ยทีมกูนะอันเนี้ยทีมกูคนต้องรู้จักเราอะไรประมาณนี้ครับ แล้ว ก็ พอพี่อู๋โดนดูดอ่ะก็คือเข้าสู่เฟสสุดท้ายเฟสที่3ก็ โดน คือ ดูดปุ๊บเสียวเลย ทีนี้ก็ เสียว โดนดูดนานๆเข้าแตก แตก ทีมแตกทีมแตกขอโทษพูดเร็วไปนิดนึงทีมแตก ครับผม ก็เลยแบบก็เสียคนนู้นคนนี้ไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มท้อถอยแล้วก็เริ่มไม่ค่อยอยากทำอะไรขึ้นมาประมาณนี้ ก็เลยกำลังจะเข้าสู่ยุคที่3ครับ ก็คือช่วงนั้นเนี่ยอีสปอร์ตแม่งโคตรบูมกราฟอีสปอร์ตบ้านเราเป็นอย่างนี้ปกติถ้าอะไรที่มันสเตเบิลมั่นคงอ่ะมันจะประมาณนี้นะเป็นอย่างนี้นะกราฟอย่างนี้นะ กราฟขึ้น อีสปอร์ตบ้านเราไม่เป็นอย่างนี้ มันขึ้นเป็นจรวดเลยตอนนั้น ใช่คือทุกคนเอาเงินอ่ะโคมเข้ามากับอีสปอร์ตซึ่งผมก็เป็นคนโชคดีเลยนะเหมือนเขาผมเรียกยุคตื่นทองเลยนะยุคนั้นน่ะผมก็เป็นคนโชคดีที่มีผู้ใหญ่สนับสนุนก็เลยกลายเป็นยุคสุลต่านกูมีตังค์รู้เว้ยทำแม่งทุกเกมเลยทำฟีฟ่ายังทำอยู่แล้วก็ไปทำเกม PUBG อันนี้เป็นเกมแจ้งเกิดละแจ้งเกิดจริงๆแล้วฟีฟ่าก็เกิดแล้วแหละในคอมมูเกมฟุตบอลนะแต่ก็ PUBG เนี่ยเป็นเกมแจ้งเกิดละเพราะว่าเราลงไปในช่วงแรกๆของเกมที่มันเพิ่งเปิดแล้วก็โชคดีที่เราได้เพลเยอร์หรือว่าหลายคนที่มันดีๆมาแล้วเราก็มีเงินที่จะซัพพอร์ตเขาในระดับหนึ่งก็เลยกลายเป็นยุครุ่งเรืองของ Purple Moon แล้วของทีม e-sport แล้ว Purple Moon คือชื่อทีม ใช่อันนี้คือพูดถึงก่อนโดนดูดใช่ไหมฮะอันนี้คือยุครุ่งเรืองแล้วคืออันนั้นก็โดนดูดไปจนไม่อยากทำแต่โชคดีว่ามีคนเข้ามาสนับสนุนก็เลยเปลี่ยนจากยุคโดนดูดกลายเป็นยุคที่แบบรุ่งเรืองยังไปต่อโดนดูดแล้วยังไปต่อไอ้ยุครุ่งเรืองเนี่ยมีการเซ็นสัญญากับนักกีฬาไหมการโดนดูดมาละเริ่มเป็น professional แล้ว Purple Moon จ่ายเงินเดือนนักกีฬาสูงสุดอันนี้ผมพูดได้เลยนะกับ Purple Moon PUBG นะเดือนนึงเกือบต่อคนเกือบ 50,000 ได้โอ้โหยุคอันนี้เยอะมากนะถ้าแบบว่าย้อนกลับไปช่วง PUBG บูมเชื่อแล้วผมถามนิดนึงเพราะว่าผมก็อยู่ในวงการแต่ว่าผมไม่เคยไปรู้เบื้องหลังไงผมอยากรู้ว่าการที่เราลงทุนไปก่อนเราจ่ายเงินให้นักกีฬาเนี่ยเราหากำไรกลับมาจากทางไหนครับหรือว่าสุดท้ายคือมันเป็นเหมือนฟองสบู่ที่คนที่ลงทุนไม่สามารถหาเงินกลับมาได้ว่าคนนอกเราจะไม่รู้ตัวเลขไงอย่างหลังเลยครับมันคือระเบิดเวลาครับคือเราแบบลงเงินไปแต่ว่ากะว่าเดี๋ยวในอนาคตจะทำเงินกลับมาได้แต่สุดท้ายมันไม่สามารถทำได้ยากมากครับคือผมบอกเลยสมมุติสปอนเซอร์ติดหน้าอกผมเจ้านึงปีนึงผมได้เต็มที่ไม่เกิน100,000-200,000แต่เมื่อกี้ลองพูดต้นทุนผมนะนักกีฬาอีสปอร์ตทีมนึงเล่นกัน5-4 คนไม่รวมน้ำไฟแคมป์คอมพิวเตอร์
เดือนหนึ่งสมมติตีไปคนละ50,000ผมมี4 คน200,000แต่สมมติหน้าอกผมขายแล้วปีนี้200,000ผมใช้ชีวิตได้แค่เดือนเดียวที่เหลือผมติดลบหมดเลยคือต่อให้แบบว่ามาขายแปะได้เต็มตัวก็ยังติดลบให้สักยันทั้งตัวแบบเป็นลายสปอนเซอร์ก็ไม่ไหวไม่มีทางยกเว้นว่าคุณจะได้เงินรางวัลแบบเวิลด์ที่แบบเป็น100 ล้านเป็นแบบ10 ล้านแล้วคุณทำสัญญากับนักกีฬาสมมุติว่าแต่ละสังกัดจะทำสัญญาแบบนี้แบ่งกันเราขอ 20%สังกัดได้20บวกได้80บวกเป็นนักกีฬาสมมติมาอยู่กับผมบวกได้80บิ๊กได้80แต่ผมจะเอา20หักเข้าสโมสรประมาณนี้ซึ่งต่อให้หักจริงก็ไม่ไหวขายเสื้อก็ลำบากจริงๆก็ยังไงก็ไม่พอแต่มันมีบางทีนะผมบอกก่อนในประเทศไทยไม่ใช่ว่ามันอาจจะดูแย่ขนาดนั้นมันมีไม่เกิน3 ทีมในประเทศไทยที่อาจจะเสมอตัวเมิร์จดีๆแล้วก็มีแฟนคลับแน่นจริงๆผมคิดว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าทีมอะไรพวกนั้นไปได้แต่มีเป็นท็อปพีระมิดน้อยมากก็คือในมุมของคนที่เป็นเพลเยอร์คนที่กระโดดเข้ามาในอุตสาหกรรมอยากจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตเนี่ยมันก็ตัวเลขเงินมันก็ไม่น้อยแต่ว่าในมุมของคนที่เป็นเจ้าของทีมเนี่ยคือพี่อู๋บอกว่ามันโอเปเรตให้แคชโฟลว์มันได้เนี่ยมันยากมากในยุคตอนนี้เหรอครับยากครับคือผมยุคนั้นผมจะซื้อผู้เล่นคนหนึ่งผมต้องเบิกเงินสปอนเซอร์เข้าไปคุยกับเขาว่าเดือนเนี้ยผมจะได้200,000ที่ผมเคยบอกไปเขาก็ซอยเป็นเดือนให้ผมอีกนะจ่ายเป็นเดือนเดือนละ20,000อะไรเงี้ย10 เดือนอะไรประมาณเนี้ยผมต้องไปขอร้องว่าพี่ช่วยรวบมา10 เดือนเลยได้ไหมแล้วผมไม่เอาแล้วก็คือแบบจ่ายที่ผมดีเดียวเพื่อผมจะเอาเงินก้อนเนี้ยไปจ่ายค่าตัวนักกีฬาเพื่อซื้อนักกีฬาคนหนึ่งผมก็ต้องทำบางทีผมก็ต้องผ่อนเพื่อเอาเพลเยอร์มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งโอ้โหมันหนักมากแล้วก็หน้าที่ของเราคือการหาเงินแล้วก็จ่ายออกไปโดยที่เราต้องมาลุ้นอีกทีนึงว่าผลการแข่งขันมันจะเข้าทางเราหรือเปล่าถ้าผลการแข่งขันเข้าทางเราได้หักเราก็พอจะมีรีเทิร์นกลับมาบ้างแต่การแข่งขันอย่างที่บอก PUBG มันมี16 ทีมมันจะมีทีมที่ได้แชมป์แค่ทีมเดียวไอ้ที่เหลือยังไงมึงก็ไม่รอดไม่ได้ตังค์ติดลบหมดคอนเฟิร์มเชี่ยเหมือนโลกของคนที่แบบว่าเป็นนักกีฬา MMA คือ winner takes all ที่เหลือก็คือกลับบ้านไปเลียแผลเชี่ยมันก็เถื่อนอยู่นะการแข่งขันหรือว่าอุตสาหกรรมตรงนี้มีแล้วสุดท้ายยังเก็บทีมไว้ไหมฮะหรือว่าโปรเจกต์นี้มันก็มาถึงทางตันของมันเฟส 3เป็นยังไงฮะสุดท้ายจบสุดท้ายผมทำตามความฝันได้ผมเป็นคนมีความฝันกับทุกๆเรื่องเพื่อเป็นการมานิเฟสตัวเองด้วยแล้วก็โมทีฟตัวเองในทุกๆวันผมมักหลอกตัวเองทุกวันเวลาที่ผมตื่นขึ้นมาว่าผมจะทำสิ่งนี้นะผมจะทำสิ่งนั้นแล้วผมต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จเหมือนที่ผมเป็นอยากเป็นนักพากย์บอลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มีข้ามไปนิดนึงผมไม่ได้เล่าก็คือจนวันหนึ่งไอ้ที่ผมเล่นฟีฟ่านี่แหละผมได้เป็นนักพากย์บอลสมใจแล้วแต่ผมได้เป็นนักพากย์บอลในเกมผมได้พากย์ฟีฟ่าออนไลน์จนผมได้มาพากย์ทางด้านของเกม eFootball อีกอะไรพวกนี้กับโปรลีกอะไรเงี้ยซึ่งผมเพิ่งเลิกพากย์ไปเมื่อปีที่แล้วเองซึ่งก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยมากกับการทำ Publisher แล้วผมก็เลยเลิกอันนั้นก็คือความฝันสุดท้ายแล้วผมพูดกับตัวเองนะว่าผมทำตามความฝันได้แล้วที่ผมเด็กๆตื่นขึ้นมาตี 4เพื่อขึ้นมานั่งพากย์บอลผมทำได้แล้วพ่อแม่ผมก็เห็นแล้วว่าสิ่งที่ผมทำไว้วันนั้นมันทำได้แล้วถึงแม้ผมจะไม่ได้พากย์กับอาบิกะผมไม่ได้พากย์โมโนแม็กซ์อะไรก็ตามแต่ผมได้ทำในสิ่งที่ผมรักแล้วได้ออกไปในโลกออนไลน์แล้วนั่นคือหลักฐานแล้วว่าผมประสบความสำเร็จส่วนตัวทีมอีสปอร์ตก็เหมือนกันผมมีความฝันว่าอยากจะเอาทีมอีสปอร์ตผมไปแข่งชิงแชมป์โลกเกม PUBG ให้ได้ฟีฟ่าผมเป็นแชมป์โลกมาแล้วผมทำจนเป็นแชมป์โลกมาเลยนะครับฟีฟ่านั่นคือฝันนั้นสูงสุดแล้วผมทำได้ PUBG ผมก็คิดเหมือนกันผมก็เอาทีมไปชิงแชมป์โลกได้แต่มันยากจริงๆมันยากที่เราจะเป็นแชมป์โลกได้แต่ทุกวันนี้เด็กไทยเป็นแชมป์โลกไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้โปรโมทให้เลยก็คือฟูลเซนเชื่อว่าหลายคนรู้จักแต่ยุคนั้นผมทำได้เพียงแค่เอาทีมไปชิงแชมป์โลกซึ่งจบตัวนั้นปุ๊บผมยุบทีมเลยไล่ออกบายบายก็ยกเลิกสัญญากันไปจ่ายเงินชดเชยอันนี้คือปีอะไรฮะประมาณสัก
2-3 ปีที่แล้วครับ2-3 ปีที่แล้วครับไม่นานมากนะฮะไม่นานเพิ่งมูดเพิ่งยุบไปไม่นานครับไม่มาเพจยังอยู่เลยครับแต่ก็เพจก็คนฟอร์มเกือบแสน7-8 หมื่นอะไรประมาณนี้ครับก็เป็นทีมที่ขึ้นมาไล่บี้กับพี่ๆเขาในยุคนั้นแล้วกัน แล้วก็ใช้เงินในการทำทีมน้อย เน้นทำทีมแบบหาดาวรุ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราจะต้องเสียผู้เล่นให้กับทีมใหญ่ๆไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเราเป็นอะคาเดมี่ของทีมใหญ่ไปเลยก็มีคนแซวก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็หาคนใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วมันเบิร์นเอาท์กับการหาเงิน เพื่อเขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะเห็นใจทุกคนไปหมดเลยสมัยก่อน ผมเป็นคนชอบเห็นใจคนใจดีสงสารอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งผมเริ่มมาสงสารตัวเองแล้วว่ากูจะหาเงินตรงเนี้ยให้กับคนอื่นอะไปถึงเมื่อไหร่เพราะผมอะแทบไม่ได้อะไรกลับมาเลย คือเราทำฟรีประมาณนี้เราทำเสมอตัวแต่ว่าเราเลี้ยงคนอื่นไปเรื่อยๆใช่เราก็มีเงินนิดหน่อยแหละที่มันกลับมาหาเราบ้างอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอะเราทำให้คนอื่นจริงๆแล้วเราก็ต้องทบทวนตัวเองแล้วว่าสิ่งที่เราทำอะมันพอแล้วดีกว่า เรากลับมาโฟกัสงานของเราดีกว่าทำให้ตัวเรามันเติบโตดีกว่า ก็เลยตัดสินใจยุติการทำทีมไปไอช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาหลังจากที่ยุบทีมไปจนมาเปิดเทลรันเนอร์เนี่ยคือมันเป็นยังไงครับหรือว่าก็คือหลังจากนั้นเนี่ยเราทุ่มให้กับการมานั่งวางแผนว่าจะทำบริษัทพับบิเชอร์เอาเกมมาเปิดเลยหรือยังไงเริ่มเขาเรียกว่าอะไรดีเริ่มมีในหัวที่แต่ขอโชว์นี้ก่อนนิดนึงเป็นเรื่องที่อยากโชว์มากไหนบิ๊กก็ไม่อยู่ผมโชว์ก่อนเป็นความภูมิใจบางอย่างนี่อันนี้ก็เป็นความฝันของผมอีกอันหนึ่งผมชอบมีความฝัน ผมได้เป็นทีมอีสปอร์ตยอดเยี่ยมของปี2019ของประเทศไทยนะอันนี้ก็เป็นผมภูมิใจมากครับผมได้รับรางวัลในงาน Thailand Game Show เมื่อปี2019ขึ้นบนเวทีเท่ระเบิดอันนี้โชว์นิดนึงว่าผมถึงเลิกทำอีสปอร์ตแล้วเพราะผมรู้สึกว่าผมประสบความสำเร็จในสิ่งที่ผมตั้งใจมาถึงจุดที่แบบว่าเราเคยตั้งเป้าหมายไว้แล้วใช่คิดว่าสุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โชคดีกลับมาก็นั่งทบทวนเองจนเขาเรียกว่าอะไรดีจะออกจากวงการเกมแล้วครับจุดเปลี่ยนเลยคือจะออกจริงนะตอนเลิกทำทีมอ่ะจะไปแล้วต้องบอกว่าผมมีภรรยาที่ทำโรงงานขายบรรจุภัณฑ์รู้จักไหมที่เรากินข้าวกันอ่ะถ้วยกระดาษกล่องอะไรทั้งหลายแหละข้าวทุกอย่างเลยแก้วน้ำพลาสติกแก้วกระดาษอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็แต่งงานกับเขาจนกลายเป็นว่าผมก็เริ่มไปช่วยธุรกิจบ้านเขามากขึ้นก็คือเรากล่าวว่าในอีสปอร์ตเราพอใจแล้วเราจะไปดูย้ายสายเลยภรรยาย้ายสายเลยไม่เอาแล้ว ก็เลยไปช่วยธุรกิจของภรรยาโดยการช่วยทำออนไลน์มาร์เก็ตติ้ง SEO เพราะว่ามีภูมิติดตัวมาทำได้ก็เลยไปช่วยเขาทำเว็บร้านค้าเขาอะไรเงี้ยให้ขึ้นมาติดอันดับอะไรประมาณนี้ครับซึ่งเราก็ทำได้แล้วแหละอะไรเงี้ยถ้าไม่รู้ไปเซิร์ชอาจจะเจอก็ได้เจออยู่แล้วเพราะมันก็ติดอยู่ท็อปบนทุกวันนี้ก็เป็นสกิลที่ติดตัวผมมาจากยุควัยรุ่นละกันก็เลยไปช่วยเขาอะไรประมาณนั้นครับสักปี2 ปีมีคำถามครับพี่อู๋คือย้อนนิดนึงเมื่อกี้ผมไปฉี่มาคือผมอยากทราบว่าสรุปแล้วเนี่ยโปรเจกต์ทำทีม e-sport เนี่ยทั้งหมดหลายๆปีจนเราแบบว่าบายทุกคนเนี่ยตัวเลขเราบวกไหมมันได้กำไรมันจบแล้วไอฝันไอสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันเราเสียไปมากน้อยแค่ไหนเพื่อความฝันเพื่อความมันของเรามันคุ้มไหมเพราะว่าผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าอาจจะเคยหรือว่ากำลังมีความฝันเหมือนพี่อู๋อยู่อยากรู้ไหมครับว่าโดนเท่าไหร่ผมโดนเป็น10บวกนะครับติดลบหลาย10 ละ10บวกครับตัวเลขตัวหนึ่งนะครับข้างหน้าเป็น10คือหมายความว่าไงแม้เราจะทำทีมแล้วเราก็มีความฝันของเราแต่ว่าติดลบ10เหรอครับมันมีราคาที่ต้องจ่ายครับชอราคาก็เยอะอยู่นะใช่มันมีราคาที่ต้องจ่ายครับมันลบหนักมากครับลบเดือนหนักบางเดือนเกือบเป็นล้านครับโอ้แต่เอางี้ผมต้องบอกก่อนว่าบางคนอาจจะไม่ขนาดนี้ก็ได้ผมเป็นผู้บริหารที่แย่มากเลยนะผมบอกก่อนทำไมฮะเพราะความใจดีของผมจำได้ไหมที่ผมบอกว่ามี 20% หักเข้าสโมสรนู่นนี่นั่นจำได้ใช่ไหมว่ามันมีสัญญาอะไรพวกนี้ครับพอเด็กผมอย่างฟีฟ่าไปชิงแชมป์โลกมาได้เงินมา 3-4 ล้านตามจริงผมต้องได้ 20%คนดีไม่เอาน้องไปเลยโบนัสใจให้น้องเลี้ยงน้องให้น้อง
ให้กันหมดเลยแทบไม่เอาเลย ผมแทบไม่เอาเลยมึงอยากได้อะไรเอาไปเลย จนทัวร์สุดท้ายของทีม Purple Moon อ่ะที่ไปแข่งระดับ C อ่ะไปเล่นเลยพี่ไม่เอาตังค์ได้เท่าไหร่ก็เอาไปเลย หมายความว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการทำทีม e-sport เนี่ยถ้าเกิดว่าทีมมันมีฝีมือแล้วบริหารจัดการแล้วเก็บเงินได้เนี่ยมันอาจจะไม่เข้าเนื้อหรือไม่เจ๊งหรือเปล่าอาจจะลบน้อยกว่านี้ดีกว่าลบอยู่แล้วแหละแต่อาจจะลบน้อยกว่านี้แค่ลบน้อยกว่ามันนี้ต้องมีรีเทิร์นกลับมาในสัญญาบ้างอ๋อคือทำให้บวกก็ยากแต่อาจจะไม่ลบมากเท่านี้ถ้าไม่ใจดีพี่อู๋จะบอกประมาณนี้แต่ผมบริหารไม่ดีเองครับ ครับใช้ความสัมพันธ์นำธุรกิจอันเนี้ยคือข้อที่ทบทวนกับตัวเองเลยว่า มันคือสารตั้งต้นที่ทำให้ทีมอ่ะมันพังมันเจ๊งคนทำธุรกิจไม่ควรทำแบบนี้โทษตัวเองด้วย คือก็จะเป็นคนพิจารณาตัวเองทุกวัน ก่อนนอนก็ถามตัวเองว่าวันเนี้ยกูทำอะไรผิด เราทำอะไรมาบ้าง วันนี้เราเจอเรื่องอะไรมาบ้าง เราแก้ปัญหาได้ดีไหมเราผิดพลาดอะไรหรือเปล่าเราจะรีเก็ตตัวเองทุกวันเลยแต่ไม่ดีนะว่าเป็นคนคิดมากมันนอนไม่หลับเหมือนที่ผมบอกตะบวงเมื่อตอนเริ่มต้นเลยเงี้ยมันจะคิดในหัวตลอดเวลาตื่นมาก็จะต้องถามตัวเองแล้วว่า วันเนี้ยเราจะทำอะไรเราอยากจะทำเรื่องไหนอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในหัวเราตลอดทั้งวันเลยอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นสิ่งที่วนไปวนมาซ้ำๆทุกวันประมาณนั้นครับก็เครียดอยู่เอางี้ผมถามแบบอันนี้มันอาจจะเป็นคำถามที่ค่อนข้างหนักหน่วงนิดนึงหนักเหรอแต่ผมอยากทราบว่าแบบเนี้ยพี่ประเมินตัวเองไหมว่าแล้วการที่พี่มาเปิดบริษัทเนี่ยมันจะทำให้นิสัยนี้มันตามมาไหมแล้วมันจะเป็นจุดที่ทำให้บริษัทพี่มันไปไม่รอดหรือเปล่าไอ้ Publisher ต้องบอกว่ารอบเนี้ยผมมีโค้ชที่ดีกว่ารอบเนี้ยผมมีโค้ชที่ดีผมมีเพื่อนละกันที่รู้จักกันมานานแล้วเราได้มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในตอนที่ต่างคนต่างเติบโตไปในแบบของตัวเองละเขาประสบความสำเร็จในแบบของเขามาผมก็ประสบความสำเร็จในแบบของผมมาอีกแบบหนึ่งซึ่งจนวันหนึ่งเราได้กลับมานั่งคุยกันแล้วก็ได้สอนอะไรผมหลายๆอย่างผมได้เรียนรู้จากคนนี้เยอะมากเลยนะครับในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการปกครองในเรื่องของการทำบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างจนผมก็ตัดสินใจว่าโอเคผมจะเปิดบริษัท Publisher เองละแล้วผมจะทำในบริษัทนี้ขึ้นมาประมาณนั้นครับจนผมก็มั่นใจแล้วว่าเราเรียนรู้จากความผิดพลาดแล้วเราคงจะไม่เกิดเรื่องราวแบบนี้อีกแล้วเราก็โชคดีที่เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งในชีวิตผมถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยได้คุยกับเขาสัก 7-8 ปีก็ตามแต่วันหนึ่งที่ผมได้กลับมาเจอเขาอ่ะเหมือนติดอาวุธกันมาแล้วอ่ะแล้วก็แบบกลับมาเจอกันในวันที่มันแบบเหมาะสมแล้วอะไรเงี้ยคุยกันปุ๊บฉากลูฟี่ที่แยกย้ายกันไปเติบโตแล้วกลับมาอีกทีนึงแล้วแบบว่ามีกากบาทแขวนข้างหน้าด้วยเอาเวลาวันนี้เชี่ยโหดก็คือหลังจากผมขอรีแคปไปหนึ่งก็คือว่าพอกระโดดออกมาช่วยงานของภรรยาช่วยธุรกิจตรงนี้แล้วจากตรงนี้ก็คือมาเป็นบริษัท Hall of Fame แล้วใช่ครับความรู้สึกอะไรฮะที่ทำให้ตัดสินใจว่าโอเคกูเคยลุยโปรเจกต์ใหญ่แล้วนะแล้วกูก็เจ็บเยอะตอนนี้ก็มาหาเงินกับทางภรรยาเนี่ยมันก็ดูมั่นคงดีนิ่งดีแต่ว่าอยู่ดีทำไมความเสี่ยงความอยากจะลุยอีกหนึ่งรอบมันมาจากไหนแล้วเราทำยังไงตอนนั้นแชร์ได้ไหมตรงนี้เขาเรียกว่าผมโดนหลอกง่ายฮะ พูดเล่นหมายถึงว่าผมชอบชาเลนจ์ตัวเองผมชอบลุยไฟมันดีมันสะใจดีให้ชีวิตมันได้มีอะไรที่มันท้าทายเข้ามาชอบความเซลล์ชอบความเซลล์ช่วงชีวิตที่ไปขายพลาสติกอ่ะกับขายกระดาษอ่ะผมต้องวิ่งเล่านิดนึงแล้วกันผมต้องวิ่งทั่วไทยเลยนะขับรถไปกับภรรยา2 คนวิ่งไปเสนอขายกระดาษขายพลาสติกขายเงี้ยทุกร้านเป็นเหมือนเซลล์เลยครับแล้วเข้าไปขายตามยี่ปัวต่างจังหวัดตามหัวเมืองทุกร้านเข้าไปก็ขายของครับอะไรเงี้ยชีวิตห่างไกลอีสปอร์ตแล้วก็เป็นชีวิตคุณลุงเหมือนชีวิตที่เกษียณแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ท้าทายเบื่อเซ็งเบื่อแต่สนุกกับการขับรถวันหนึ่งไกลมากผมขับรถใต้ภาคใต้วนลงไปเลยยกเว้น3 จังหวัดแล้วก็วนกลับมาชุมพรอะไรเงี้ยเป็นคือแทร็กนึงก็ประมาณอาทิตย์นึงที่ผมลงไปครับคือผมไม่ได้อยู่กรุงเทพเลยก็คือลงไปขายเองอะไรเงี้ยครับแล้วก็ชีวิตมันค่อนข้างสงบแล้วก็คนในวงการก็เกือบจะลืมผมไปแล้วซะด้วยซ้ำแต่อย่างที่บอกว่าจนผมมีโอกาสได้ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งผมละกันแล้วเขาก็ให้อะไรหลายๆอย่างกับผมจนผมคิดว่าโอเคเอาวะไอสัตว์มาเลยใจแม่งยังแบบ
กับวงการเกมแม่งคือจุดกำเนิดเราอ่ะมันคือที่แจ้งเกิดเราอ่ะงั้นโอเคกูยังตายไม่ได้กูกลับไปดีกว่าก็ออก ประมาณนั้น ออกจากงานที่บ้านแล้วก็มาเริ่มทำ Hall of Fame ไม่ออกทุกวันนี้ ก็คือปัจจุบันก็ยังทำกับภรรยาด้วยกับไม่ได้แอบหรอกครับก็คือช่วยทำออนไลน์ให้เขาแหละบางอย่างอะไรที่เราพอจะช่วยได้นอกเหนือจากการที่เราทำพับลิเชอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่เราจะไปต่างจังหวัดด้วยหรืออะไรเงี้ยก็คือปิดประตูไปแล้วเราไม่สามารถเอาตัวเองไปได้ขนาดนั้นก็เหมือนเป็นที่ปรึกษาธุรกิจให้แฟนละกันประมาณนั้นแต่เราก็ต้องเอามาเต็มตัวตรงนี้เพราะว่ามันก็มีอะไรที่ต้องบริหารจัดการเยอะแล้วเราก็กำลังจะขยายแล้วใช่ครับใช่เราก็เลยตัดสินใจแล้วว่าแบบใจกูแม่งยังรักอีสปอร์ตยังอยากผลักดันว่ะแม่งเลยเมื่อก่อนเราก็เป็นคนหนึ่งคนทำทีมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ฝันว่าแบบอีสปอร์ตแม่งอยากมีทัวร์แข่งเยอะๆว่ะเพราะตอนที่เราทำทีมแข่งทัวร์แม่งน้อยตังค์แม่งก็น้อยทำไงดีวะงั้นเปิดเองแม่งเลยเดี๋ยวจัดแข่งแม่งเยอะๆให้แม่งแบบพัฒนาวงการให้คนที่มันเล่นเกมอ่ะได้มีอะไรรีเทิร์นกลับไปหาพวกเขาบ้างแล้วก็เอาความรู้สิ่งที่เราทำมาเอามาอัดแอปปรุงกับเกมที่เราแบบอยากจะเอามาเปิดซึ่งเราก็เลือกเกมที่มันแบบ e-sport หน่อยซึ่งมันก็เลยได้เป็นเกมนี้มาแหละเพราะมันมีทั้งคอมมูมีทั้งe-sport มันทำอะไรได้มากกว่านี้กับเกมนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะทำ publisher เกมประมาณมันเป็นอาชีพที่ค่อนข้างใหม่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าจะต้องไปอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่หรืออาจารย์ที่โรงเรียนตอนวัดสุทธิฟังเนี่ยว่าตอนนี้ผมทำอาชีพ publisher เนี่ยคนมันก็จะงงว่าอาชีพมึงทำอะไรวะทีนี้การเป็น publisher เกมเนี่ยทำยังไงทำอะไรบ้างแล้วมันได้ตังค์ไหมมันอยู่ได้มันเป็นอาชีพไหมพี่ผมถามงี้มันเป็นอาชีพจริงๆแล้วก็คือต้องบอกว่า publisher ไทยในปัจจุบันนะโดนดิสลอฟเยอะมากเลยนะผมบอกก่อนว่า publisher ไทยที่เป็นตำนานแล้วผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักทุกวันนี้ก็ยังมีหลงเหลือบ้างแล้วก็มีล้มหายตายจากไปบ้างแต่เราต้องเข้าใจอุตสาหกรรมบ้านเราอย่างหนึ่งทุกวันนี้เราเจอ China number one เข้ามาเยอะมากๆเรื่องของการที่เกมจีนเข้ามาเปิดในบ้านเรานึกออกไหมเข้ามาโดยที่เราไม่ได้มีกำแพงอะไรป้องกันสมมติเขามี payment gateway ของเขาเองเขามีทุกอย่างเลยเขามี ecosystem ทุกอย่างเลยเขามาเปิดโดยที่เขาไม่ต้องเปิดบริษัทในไทยก็ได้นะพี่รู้ไหมเขาเอาเกมขึ้นสโตร์คุณเติมตังค์ขึ้นไปเขาได้ตังค์กลับบ้านไปเขาไม่ต้องเสียภาษีด้วยเขาไม่ต้องมีอะไรเลยเขาไม่ต้องมีเกมแพนเนอร์เขาไม่ต้องมานั่งรับตีนเหมือนผมที่ประเทศไทยทุกวันนี้ก็ได้เขาไม่ต้องเสียภาษีที่ไทยก็ได้ครับแล้วเขาไปเลยแล้วเขาก็มีการทุ่มตลาดเรื่องของสตรีมเมอร์หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยบางคนก็จะโดนบล็อกไปเกมนู้นเกมนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นแบบทั่วไปเป็นเรื่องปกติแล้วกันของตลาดหน้าพี่บงแปลกๆพี่บงมีอะไรหน้ามีปัญหาพี่บงผมเป็นสตรีมเมอร์ที่ไปรับงานเจ๊กมาครับจริงเหรอพี่บงคือคนนั้นเหรอโมบายเลเจนด์แบงไงนั่นเกมเจ๊กแต่แล้วก็อันนี้ก็มีสาขาในไทยนะเดี๋ยวคนเข้าใจผิดอันเนี้ยโอเคอันเนี้ยดีแต่หมายถึงว่าเกมที่เป็นแบบมือถือแบบโง่แบบอะไรมาแล้วก็ไปอะไรประมาณนี้แหละที่ไม่ได้มีตัวตนจริงๆในไทยนั่นคือสิ่งที่เราเผชิญคืออันนี้ผมก็เคยเข้าไปคุยกับพรรคประชาชนอยู่นะไอ้เรื่องของวงการเกมเนี่ยแล้วก็มันก็เป็นมันก็ใช่มันก็เป็นปัญหาที่เขาพูดกันนะว่าแบบคือในมุมนึงเราจะทำยังไงให้พับลิชเชอร์ไทยไปสู้กับต่างประเทศได้อะไรเงี้ยใช่เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับเราพอเราเจอทุ่มหนักเข้ามาเราเหนื่อยเพราะพับลิชเชอร์ไทยสิ่งที่เราต้องเจอก็คือเราเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายเราต้องจดบริษัทในไทยอะไรอย่างเวียดนามเนี้ยถ้าจีนจะเข้าไปลงทุนนะครับต้องจดบริษัทในเวียดนามนะไม่นั้นเขาไม่ให้เข้าเขาบล็อกเขาไม่ให้แต่ของไทยยังไม่มีกฎหมายมารองรับแต่เหมือนว่ากำลังจะมีเร็วๆนี้พอร่างกันอยู่รอเสนอเข้าไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งจริงๆหลายพรรคก็พยายามผลักดันเรื่องนี้อยู่เรียกว่าพรรคไหนมีโอกาสเราเข้าไปช่วยหมดเราอยากจะทำให้ตรงนี้มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะทั้งกับ e-sport เองหรือกับวงการ publisher เองก็ตามอะไรเงี้ยเราอยากทำหมดเลยเรายินดีผมบอกเลยผมไม่มีผีเสื้อเราต้องการทำให้อุตสาหกรรมบ้านเรามันเติบโตจริงๆกับวงการนี้เลยก็อย่างที่บอกว่า publisher ทุกวันนี้ไม่ง่ายแล้วก็ในองค์กรหนึ่งจะเป็น publisher ได้ต้องมีเยอะมากคุณต้องมีเกมแพนเนอร์คนวางแผนเรื่องเกมเนี่ยสำคัญมากทำดีเสมอตัวทำไม่ดีเนี่ยโดนด่าหิวตังมากก็โดนแจกมากเกมก็พังขาดทุนนึกออกไหมมันต้องมีความบาลานซ์ใช่ซึ่งลิขสิทธิ์เกมแพงมากนะครับผมบอกก่อนผมอาจจะเปิดเผยตัวเลขไม่ได้
แต่หลักโอ้โหเข้าข้ออยู่ ซึ่งการเอาเกมมาเปิดไม่ง่ายหนึ่งคือมันไม่ได้มีพับลิเชอร์แค่เจ้าเดียวมันมีหลายคนคนก็ต้องมีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งในการที่เจ้าของ IP เกมเขาจะไว้ใจคุณให้คุณ ไม่ใช่แค่ว่ามีเงินก็ มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ อืม ใช่ที่ผมบอกมีเงินอย่างเดียวไม่ได้ relation ต้องดีด้วย ในการบินไปพูดคุยกับ publisher แต่ละเจ้า ก็จะต้องมีทีมงานที่เป็นแบบ sourcing แหละ วิ่งไปคุยกับอะไรพวกเนี้ยหลาย ๆ อย่าง เพื่อโอเคพัฒนาตัวเกมหรือว่าสื่อสารว่าเอ้ยคนไทยต้องการอย่างนี้นะ เกมแบบนี้ถึงจะพวกเขาจะชอบนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีสองแผนกแล้วไหนจะเป็นบวกกราฟิกไหนจะเป็นบวกวิดีโอไหนเป็นพวกคอนเทนต์customer service อีกอะไรเงี้ยรวมไปถึง dev คนทำเซิร์ฟเวอร์โอ้โหนักพัฒนาเทียบคือองค์กรหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นหลัก10หลักร้อยคนนะครับสำหรับการเป็น publisher ในไทย ซึ่งไม่ง่ายเลยในยุคปัจจุบันแล้วก็ไม่รู้บ้าอะไรมาทำก็ไม่รู้เหมือนกัน เรียกว่าตัวบริษัท publisher ที่พี่อู๋ทำอยู่นี่ก็เรียกว่ามันกำลังอยู่ในช่วงตั้งไข่ไหมฮะมันยังเป็นค่อนข้างใหม่หรือว่ามันอยู่ตัวแล้วมันยืนแข็งแล้วมันยังไงฮะตอนนี้ใช้คำว่าเป็นน้องใหม่ดีกว่าใช้เป็นว่าเพิ่งตั้งไข่ดีกว่าเพราะเราก็เพิ่งเปิดตัวไปแถลงข่าวอะไรไปว่าเราเป็นพับลิเชอร์น้องใหม่จริงๆอะไรเงี้ยแล้วเราอยากจะสร้างความแตกต่างครับผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าการที่ตัวผมเองผู้บริหารลงไปเล่นเกมกับผู้เล่น เราจะรับทราบถึงปัญหาของสิ่งที่ผู้เล่นเจอมากที่สุดผมมีแนวคิดในการบริหารแบบนี้นะซึ่งมันมีทั้งบวกทั้งลบในกรณีเดียวกันนะหนึ่งคือมีอะไรเนี่ยเขาร้องหามึงก่อนเลยคนแรกสองคือที่ดีก็คือเรารู้ว่าผู้เล่นเป็นยังไงบ้างเรารับฟังฟีดแบ็กจากตัวเราเองแล้วเราเห็นแล้วเราฟีดแบ็กตรงกับทางผู้พัฒนาวันหนึ่งผมอยู่ในเกมที่ผมเปิดเนี่ยอยู่ทั้งวันอยู่ในเกมเราก็เล่นดูเล่นผมนั่งดูคอมมูนิตี้คุยกันนั่งดู Discord นั่งดูแฟนเพจดูทุกอย่างวันหนึ่งก็คุยอะไรกันบ้างแล้วเขาด่าอะไรเราบ้างผมเก็บทุกอย่างมาใส่ตัวผมแล้วก็เอากลับไปประชุมกันว่าเราจะทำยังไงดีให้มันตอบกับผู้เล่นมากที่สุดอะไรประมาณนี้ครับก็เหมือนเป็นคนบ้าคนหนึ่งอะไรผมก็อยู่กับเขารับฟังเขาแล้วก็สังเกตว่ามันแก้ไวอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกเพราะตัวผมเองก็รำคาญเหมือนกันบางเรื่องในเกมครบถ้วนชัดเจนนะอันนี้เรียกว่าโอ้โหรู้ตั้งแต่สมัยอยู่วัดพุทธบูชาเลยจนมาเป็นอู๋เซลเฟอร์CEO Tailrunner นะฮะพี่อู๋มีอะไรจะถามเพิ่มเติมส่วนตัวอีกไหมผมไม่มีอะไรจะถามแต่ว่าผมขอโค้ดเกม Tailrunner พี่อู๋ได้ไหมผมจะเอาไปขิงแทนนี่หุยโอ้ยได้โค้ดมาจาก CEO นะจริงเหรอเดี๋ยวผมหาให้ทีมงานผมน่าจะแอบฟังผมอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะทีมงานถ้ามีโค้ดมาแจกในไลฟ์พี่บวงพี่บิ๊กก็จัดมาให้โค้ดหนึ่งนะเดี๋ยวพูดในไลฟ์ได้เหรอโอ้โหพี่บวงใครเร็วใครได้ดูนะวะขอโค้ดหนึ่งดิใครแอบดูผมอยู่ทีมงานแจกมาเลยวรยุทธ์วัดกันที่ความเร็วเหรอหุ้ยเดี๋ยวดราม่าอีกผมแจกโค้ดเนี่ยดราม่าด้วยนะไม่ได้นะห้ามแจกนะพี่บวงอ๋อไม่ได้โอเค